เป็นอีกหัวข้อที่คนถามเยอะมากทั้งในคอมเมนต์ทั้งใน IG ว่ากิฟย้อมสีวิดีโอยังไง color grade วิดีโอของตัวเองยังไงทำไมวิดีโอสีสวยอะไรเงี้ยจริงๆคนขอมานานแล้วแหละแต่ว่าที่กิฟไม่ได้ทำสักทีเนี่ยเพราะว่าคือกิฟค่อนข้างจะเรียกว่ามั่วก็ได้อะมั่วจนมันได้แบบที่ถูกใจแล้วกันแต่ไหนๆคนก็ขอมาเยอะแล้วก็ลองดูแล้วกันกิฟก็เลยไปหาความรู้จากคนใกล้ตัวนี่แหละซึ่งก็คือคุณจินนะคะคุณจิน DHR ลัดครีเอทีฟจะใช้ยังไงดีเนี่ยจินมันชอบทำเงี้ย อยากจะยกให้เป็นอาจารย์ด้าน color grade สีของกิฟเลยแหละเพราะว่ากิฟเองก็เรียนรู้มาจากจินเยอะเหมือนกันสิ่งที่จะมาแชร์วันนี้ก็เป็นสิ่งที่กิฟรู้มาจากจินอีกทีนึงแต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ลึกขึ้นหรือว่าอยากจะไปฟังคนที่เขาแบบว่าเชี่ยวชาญหรือรู้จริงเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูช่องจิน DHR นะเพราะว่าจินเขาเป็น colorist อยู่แล้วเดี๋ยวกิฟเล่าภาพรวมให้ฟังก่อนสเต็ปแรกคือการตั้งค่ากล้องสำหรับการนำวิดีโอไปย้อมสีทีหลังภาพมันก็จะออกมาแบนๆแต่เดี๋ยวกิฟเล่าให้ฟังทีละเรื่องข้อที่2คือเรื่อง color correct หรือว่าการแก้สีให้ถูกต้องเพราะว่าภาพที่ถ่ายมามันจะแบนเราก็ต้องแปลงให้มันกลายเป็นภาพปกติก่อนหรือถ้าคลิปที่ถ่ายมามันฟ้าไปส้มไปอะไรเงี้ยเราก็จะแก้ไขกันในขั้นตอนนี้แล้วก็สเต็ปที่3ก็คือ color grading หรือการใส่สีเป็นสไตล์ต่างๆที่เราอยากได้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละสเต็ปแรกคือการตั้งค่ากล้องถ้าใครถ่ายภาพนิ่งอยู่แล้วเนี่ยจะพอรู้ว่าเวลาถ่ายภาพนิ่งเราต้องถ่ายไฟล์ RAW นะเพราะว่ามันจะเอาไปแต่งง่ายกว่าสำหรับวิดีโอก็เหมือนกันเลยค่ะเขาจะเรียกกันว่า flat picture profile หรือว่าการถ่ายวิดีโอให้ภาพมันออกมาสีแบนๆซีดๆข้อดีของไฟล์แบบนี้คือมันจะเก็บรายละเอียดทั้งในที่สว่างแล้วก็ที่มืดได้ดีเวลาเราเอาไปใส่สีทีหลังเนี่ยมันก็เลยจะง่ายซึ่งไอ้ picture profile ที่ว่าเนี่ยมันก็มีให้เลือกหลายอันอีกอย่างของ Sony ก็จะมี S-Log HLG Cine4 อย่าถามรายละเอียดว่ามันต่างกันยังไงเพราะกิฟเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันกล้องแต่ละยี่ห้อก็จะมีไอ้ picture profile ตัวเนี้ยแตกต่างกันไปส่วนตัวกิฟเคยใช้แค่ Sony กิฟเลยไม่แน่ใจว่าของแบรนด์อื่นจะเป็นยังไงกิฟจะใช้ HLG ค่ะเพราะว่าจินบอกมาวิธีตั้งก็คือไปที่ Picture Profile เลื่อนไปที่ PP10 แล้วก็ตั้งตรงนี้ให้เป็น HLG3 เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยห้ามตั้งออโต้ไว้บาลานซ์เด็ดขาดเลยกิฟเคยทีนึงแหละชีวิตพังพินาศมากขั้นตอนที่2ก็คือ Color Correct ขั้นตอนนี้คือการทำไฟล์ที่มันแบนๆเนี่ยกลับมาเป็นไฟล์หน้าตาปกติแบบที่เราเห็นรวมถึงแก้ไขสีที่มันอาจจะเพี้ยนไปบ้างด้วยอันนี้กิฟเอาไฟล์ฟุตเทจเข้ามาใส่ในโปรแกรม Premiere Pro และบางคนอาจจะใช้วิธีใส่ลัดคือคล้ายๆกับ preset สำหรับงานวิดีโอคือใส่เข้าไปปั๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ส่วนตัวกิฟอาจจะถนัดปรับเองมากกว่ากิฟก็จะไปดึง shadow ลงดึง highlight ขึ้นปรับ contrast ปรับ exposure อะไรตามชอบใจเพื่อให้ภาพมันออกมาดูใกล้เคียงตาเห็นทีเนี้ยคลิปที่เราถ่ายมามันอาจจะแบบติดส้มเพราะว่าไฟหรือว่าติดฟ้าติดเขียวติดอะไรด้วยสภาพแวดล้อมการถ่ายที่มันอาจจะไม่ค่อยเอื้อกับเราเท่าไหร่วิธีแก้ก็คือกิฟจะใช้เครื่องมือตรงนี้เป็นเครื่องมือจิ้มสีหรือว่า White Balance Selector เอาเครื่องมือเนี้ยไปจิ้มตรงพื้นที่สีขาวหรือว่าสีเทาพอเราจิ้มปั๊บมันจะปรับสีให้เราอัตโนมัติเลยวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเวิร์กสำหรับกิฟนะแต่ว่าบางทีก็ไม่เวิร์กเหมือนกันคนที่ทำงานถ่ายวิดีโอจริงจังเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเกรย์การ์ดเอาไว้เพื่อทำอะไรแบบนี้แหละแต่กิฟก็ด้นสดตามสไตล์ต่อไปคือส่วนที่สนุกค่ะก็คือส่วนของ color grading หรือว่าการย้อมสีวิดีโอซึ่งทำได้หลายวิธีเหมือนกันแต่ว่ากิฟจะทำอยู่2วิธีหนึ่งก็คือปรับเองเลยใน Premiere Pro วิธีก็คือกิฟจะไปสร้างเลเยอร์ใหม่ตรงนี้เป็น adjustment layer ซึ่งมันจะทำหน้าที่คล้ายๆเรียกว่าไงดีเหมือนเป็นเมคอัพทับหน้าจริงของเราอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะลากยาวทับฟุตเทจให้เรียบร้อยหลังจากนั้นยิปก็จะไปปรับแต่งสีตรง Lumetri Color ซึ่งเครื่องมือมันก็จะคล้ายๆกับเวลาเราแต่งรูปนะคะมีพวก Exposure Contrast Highlight Shadow Tone Curve ก็มีแล้วก็มีเครื่องมือ Color Wheel ที่เราสามารถเพิ่มสีให้ Shadow หรือว่า Highlight Mid Tone อะไรอย่างนี้ได้ด้วยแทบจะเหมือนกับเครื่องมือ Color Grading ที่อยู่ในLightroomเลยหรืออีกวิธีนึงก็คือใส่ลัดในงานวิดีโอเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Preset ในการแต่งรูปใน Lightroom เราสามารถไปหาซื้อได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตพอเราซื้อมาเราก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา .coup วิธีใส่ก็คือไปตรง Lumetri Color Creative แล้วตรงนี้ก็ไปเลือก Browse เอาไฟล์ลัดที่เราโหลดมาเนี่ยใส่เข้ามาสีมันก็จะมาอยู่ในเลเยอร์นี้ของเราแล้วเราก็สามารถปรับ Intensity หรือว่าความสดของลัดตัวเนี้ยตามใจชอบคล้ายๆกับใน Visco ที่เราใส่ Preset แล้วเราสามารถปรับความแรงของ Preset ได้เลยเหมือนกันเป๊ะหลังๆมาเนี่ยค่ะกิฟ
ซื้อเอา กิบไปซื้อรัดมาใช้มันสะดวกดีแล้วมันก็มีให้เลือกเยอะออกมาถูกใจกว่าตัวเองทำเองเอาง่ายๆรัดที่กิบใช้ทุกวันนี้จะมาจาก2แหล่งหนึ่งก็คือเจมี่วินเซอร์ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สายถ่ายภาพที่กิบชอบซึ่งเขาก็จะมีพรีเซตหรือว่ามีรัดมีอะไรพวกนี้ปล่อยออกมาให้ดาวน์โหลดกันเรื่อยๆแล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือเว็บ Cine Grading มันเป็นเว็บไซต์ที่ยิงโฆษณามาที่ Facebook กิบพอดีแล้วกิบก็เห็นว่าเฮ้ยสวยว่ะก็เลยเป็นเหยื่อการตลาดเข้าไปซื้อเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีแค่พวกรัดด้วยพรีเซตก็มีขายสวยๆทั้งนั้นพูดเลยถ้าเกิดว่าใครแบบว่าขี้เกียจอยากใช้เงินแก้ปัญหาอยากให้ภาพสวยแนะนำ2เจ้านี้หรือว่าใครจะไปโหลดรัดแจกฟรีของจินก็ได้กิบเข้าใจว่าจินมีรัดแจกฟรีอยู่นั่นแหละค่ะวันนี้มาสั้นๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า